แล้วตอนนี้เราจะเดินไปต่อนะครับไปน้ำตกองกวาง
ในการ์ตูนเลยเหมือนพวกปานอเมริกาที่หนงใหญ่ๆตัวลำเสียงน้ำโอ้โหแสดงว่าน้ำเยอะมากเสียงน้ำอย่างนี้ชื่นใจมาขนาดนั้นน้ำไหลจริงจริงจริงฝนมันขาดช่วงมา2-3 ปีมาคราวนี้ฝนมาแบบช้าแล้วก็น้ำเยอะ
เ
Thank you.